Life could be a dream. Life could be a dream. เรื่องย่อทะเลสงัดเรื่องราวเกิดขึ้นในปี 2075 เมื่อภาวะขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้แก่ชาวโลกเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษทีมหัวกระทิจึงถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจพิเศษณสถานีวิจัยที่ถูกทิ้งร้างบนดวงจันทร์พวกเขาจะต้องปฏิบัติภารกิจลับที่สถานีวิจัยบนใจกลางของดวงจันทร์ณพื้นที่ที่เรียกว่าทะเลแห่งความเงียบสงบฮันยุนแจหัวหน้าทีมสำรวจภารกิจสำคัญนี้ซงจีอันนักวิทยาอวกาศและระยูแทซอกหัวหน้าวิศวกรที่เป็นสมาชิกคนสำคัญของกระทรวงกลาโหมขณะที่ทีมค้นหาเบาะแสเพื่อกู้โลกบรรดาสมาชิกกลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและเผชิญกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันมากมายในอวกาศชะตากรรมของพวกเขาที่ถูกแขวนไว้บนเส้นได้อีกทั้งพวกเขายังต้องสืบสวนหาสาเหตุเบื้องหลังของเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการเอาชีวิตรอดจากภารกิจที่แสนอันตรายติดตามชม The Silent Sea ทะเลสงัดได้ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Netflix เท่านั้นเริ่มในวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Life could be a dream. Life could be a dream.